หลวงเมืองเพชรบุรีมีประตูสู่โลกที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อนจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อความลับในถ้ำแกลบถูกเปิดเผยแกลบที่พบอยู่หน้าถ้ำทุกๆวันมันมาจากไหนเรื่องราวมันมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวของประตูสู่เมืองลับแลในถ้ำแกลบครับครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเขาหลวงเมืองเพชรบุรียังเป็นป่าทึบมีหมู่บ้านและไร่นาของผู้คนตั้งอยู่รายล้อมป่าผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเล่าขานกันมาว่ามีถ้ำแห่งหนึ่งที่หน้าถ้ำนั้นมักจะปรากฏกองแกลบให้เห็นอยู่เป็นประจำแม้ว่าจะมีคนพยายามมากวาดมันทิ้งไปแล้วแต่พอรุ่งเช้าของวันถัดมาพวกเขาก็จะพบกับกองแกลบกองใหม่ตั้งอยู่ที่หน้าถ้ำเหมือนเช่นเดิมผู้เฒ่าผู้แก่ในระแวกนั้นจึงเชื่อกันว่าภายในถ้ำแห่งนี้มีชาวลับแลอาศัยอยู่ซึ่งพวกเขาจะมีวัตถุวิเศษที่ทำให้หายตัวได้ติดตัวอยู่ทุกคนและที่เขาหลวงแห่งนี้เองล่ะครับจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่สนใจใคร่รู้เรื่องลี้ลับของถ้ำแห่งนี้มากๆเขาจึงมักจะเข้าไปในป่าปีนขึ้นไปบนต้นตาลตรงจุดที่สามารถมองเห็นปากถ้ำได้ชัดเจนเพื่อคอยสังเกตสิ่งผิดปกติหน้าถ้ำและแล้ววันหนึ่งครับเขาก็ได้พบกับกลุ่มคนลึกลับกลุ่มหนึ่งหาบคอนเดินออกมาจากถ้ำและก็ได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยเอาของที่หาบคอนออกมาไปซุกไว้ในพุ่มไม้รกทึบแถวปากถ้ำก่อนจะเดินกลับเข้าไปในถ้ำดังเดิมชายหนุ่มเนี่ยได้แต่สงสัยกับสิ่งที่เห็นนะครับแต่เขาก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้วันต่อมาชายหนุ่มจึงกลับมาที่ปากถ้ำและปีนขึ้นไปบนต้นตาลอีกครั้งเพื่อแอบสังเกตการณ์และเขาก็ได้เห็นกลุ่มคนลึกลับหาบคอนออกมาจากถ้ำเหมือนเดิมพร้อมกับเอาของที่หาบออกมาไปซ่อนไว้ในจุดเดิมแล้วก็กลับเข้าไปในถ้ำเมื่อคนเหล่านั้นลับสายตาไปแล้วชายหนุ่มจึงรีบลงมาจากต้นตาลตรงไปตรวจดูที่พุ่มไม้ตรงจุดที่คนลึกลับเอาของมาซ่อนไว้เพราะสงสัยมากว่ามันคืออะไรแต่สิ่งที่เขาได้เจอเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงใบไม้รูปร่างแปลกประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเท่านั้นชายหนุ่มจึงเก็บเอาใบไม้ประหลาดเหล่านั้นเอาไว้แล้วก็ปีนกลับขึ้นไปบนต้นตาลเพื่อไปเฝ้าดูคนลึกลับต่อจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงเย็นของวันเดียวกันกลุ่มคนลึกลับนั้นก็ออกมาจากถ้ำเพื่อไปเก็บเอาของที่ซ่อนไว้แล้วก็กลับเข้าถ้ำไปแต่คราวนี้มันต่างออกไปครับทุกคนเพราะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้อยู่ที่หน้าถ้ำคร่ำครวญว่าของที่ตนหวงแหนได้หายไปแล้วชายหนุ่มที่แอบดูอยู่เนี่ยก็รู้สึกสงสัยมากๆเขาจึงเข้าไปหาและถามไถ่เธอด้วยความสงสารว่าเธอจะร้องไห้ทำไมจนได้รู้ว่าเธอเนี่ยกำลังตามหาใบไม้ประหลาดที่เขาแอบหยิบมาชายหนุ่มก็ไม่รอช้าครับรีบคืนใบไม้นั้นให้ทันทีกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้ทั้งสองเนี่ยได้พูดคุยกันจนได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้เป็นชาวลับแลที่มีอำนาจวิเศษในการล่องหนหายตัวได้ชายหนุ่มเนี่ยนะครับรู้สึกหลงไหลในตัวของหญิงสาวเป็นอย่างมากเพราะเธอนั้นงดงามมากๆเขาก็เลยได้เอ่ยปากชวนเธอให้ไปอยู่ที่บ้านด้วยกันและแม้ว่าสาวงามจะมีใจให้กับชายหนุ่มแล้วด้วยนะครับแต่เธอก็ต้องปฏิเสธเพราะไม่อาจจะละทิ้งถิ่นฐานของตัวเองไปไหนได้แต่ทว่าสาวงามเนี่ยก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับชายหนุ่มนะครับว่าเขาสามารถจะไปอยู่กับเธอที่เมืองลับแลได้นะชายหนุ่มก็ไม่ลังเลตอบตกลงและเดินติดตามสาวเข้าไปในปากถ้ำและเพียงชั่วพริบตาเดียวครับพวกเขาก็ไปปรากฏตัวอยู่ในหมู่บ้านของหญิงสาวชาวลับแลทันทีชายหนุ่มเนี่ยตกตะลึงมากกับอิทธิฤทธิ์ประหลาดนี้เขาได้อาศัยอยู่ร่วมกันกับหญิงสาวในเมืองลับแลอย่างมีความสุขจนวันเวลาผ่านไปพวกเขาก็มีลูกด้วยกัน1 คนทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสองเนี่ยยิ่งหวานชื่นขึ้นทุกคืนวันกระทั่งวันหนึ่งครับหญิงสาวจำเป็นจะต้องออกจากบ้านไปทำธุระต้องปล่อยให้ชายหนุ่มเนี่ยเฝ้าดูลูกอยู่ตามลำพังตั้งแต่เช้าจนบ่ายลูกน้อยที่ห่างจากอกแม่ไปนานก็เริ่มร้องไห้หาแม่ไม่หยุดชายหนุ่มเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหยุดร้องไห้เขาจึงหลอกลูกด้วยการชี้ไปไกลๆแล้วบอกว่าแม่มาแล้วนั่นไงแม่กลับมาแล้วแต่กลายเป็นว่าลูกเนี่ยยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมนะทุกคนเพราะว่าแม่เนี่ยไม่ได้กลับมาจริงๆจนกระทั่งยายของเด็กซึ่งอยู่ไม่ไกลมากนักได้ยินเสียงหลานร้องเธอจึงรีบมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นแ
แต่พอยายได้รู้ว่าชายหนุ่มพูดโกหกหลานยายกลับรู้สึกโกรธมากเพราะมันคือกฎสำคัญมากๆของชาวลับแลที่จะต้องซื่อสัตย์ห้ามพูดเท็จห้ามหลอกลวงผู้อื่นเด็ดขาดเมื่อหญิงสาวผู้เป็นมารดาของเด็กกลับมาบ้านยายก็ตำหนิติเตียนทั้งลูกสาวและก็ลูกเขยอย่างรุนแรงและบังคับให้ชายหนุ่มเนี่ยออกไปจากเมืองลับแลเดี๋ยวนี้สองสามีภรรยาเนี่ยเศร้าใจมากเลยนะครับแต่ก็จะต้องให้ชายหนุ่มเนี่ยออกจากหมู่บ้านไปเพื่อรักษากฎเหล็กของหมู่บ้านให้ยังคงศักดิ์สิทธิ์อยู่เช่นเดิมด้วยความอาลัยอาวรณ์นี้เองล่ะครับก่อนที่สามีจะก้าวพ้นเมืองลับแลหญิงสาวจึงมอบขมิ้นห่อหนึ่งให้กับสามีนำติดตัวไปด้วยชายหนุ่มจึงโบกมือลาเดินออกจากเมืองลับแลเข้าไปในป่าพร้อมกับห่อขมิ้นของเมียแต่ระหว่างทางที่เขาเดินกลับสู่โลกมนุษย์ห่อขมิ้นที่เขานำกลับมาด้วยมันดันค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆจนชายหนุ่มเนี่ยเริ่มเหนื่อยล้าไม่สามารถที่จะแบกห่อขมิ้นได้ไหวอีกต่อไปเขาก็เลยตัดสินใจทิ้งขมิ้นเหล่านั้นเอาไว้ในพุ่มหญ้าแล้วหยิบเอาขมิ้นใส่ย่ามกลับไปเพียงแง่งเดียวเท่านั้นไม่นานนักครับเขาก็เดินพ้นจากป่ามาโผล่ที่บ้านเก่าของตนเองแบบงงๆภรรยาตัวจริงที่อยู่ในโลกมนุษย์เนี่ยก็รู้สึกดีใจมากที่สามีกลับมาได้อย่างปลอดภัยหลังจากที่หายไปนานเธอรีบเข้าไปช่วยถือของให้สามีและดูแลต้อนรับอย่างดีจนกระทั่งได้พบว่าภายในย่ามของสามีเนี่ยมีก้อนทองคำอยู่ก้อนหนึ่งชายหนุ่มที่เห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็เสียดายมากๆเพราะเขารู้ดีว่ามันคือขมิ้นเพียงแง่งเดียวที่เขาหยิบมาและมันก็ได้กลายสภาพเป็นทองคำเมื่อชายหนุ่มคิดได้ดังนั้นเขาก็รีบเดินย้อนกลับไปที่พุ่มหญ้าที่ทิ้งห่อขมิ้นไว้เขาทุ่มสุดตัวเลยนะครับพยายามที่จะตามหาสมบัติที่หายไปและหาเส้นทางที่จะกลับไปยังเมืองลับแลแต่ก็ไม่เคยพบมันอีกเลยและเรื่องราวนี้เองล่ะครับก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นว่าในถ้ำแกรบบริเวณเขาหลวงเมืองเพชรบุรีนั้นเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและมีเมืองลับแลซ่อนอยู่ในถ้ำเพียงแต่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นพวกเขาได้เท่านั้นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวเมืองลับแลในถ้ำแกลบที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย